ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็บรรยากาศฝนตกปล่อยๆครับพายุเข้าช่วงนี้นะครับก็มีส่งของนะครับที่ไหนนะลืมช่องสงามนะครับผมจำนวน 50,000 ต้นอันนี้เขาเอาไปปลูกที่ปอยเปตใช่ปะใช่ครับผมไปปลูกที่ปอยเปตนะครับนี่นะครับหนึ่งกระสอบใหญ่นี้นะครับมีประมาณ 5,000 ต้นนะครับผมก็ใน1 มัดโชว์ให้เขาดูหน่อย1 มัดพอสนนี่นะครับ1 มัดมันจะมีทั้งหมด50 ต้นนะครับเป็นหญ้าแฝกลุ่มพันธุ์สงขลา3นะครับเน้นยึดรากเน้นยึดดินยึดหน้าดินเป็นพิเศษนะครับผมเน้นยึดหน้าดินนะครับนี่นะครับเราจะให้ดูใกล้ๆที่เห็นอยู่เป็นกองละ 1,000 ต้นนะครับ 1,000 ต้นสามารถบรรจุใส่เป็นกล่องส่งแบบเคอรี่ได้นะครับในส่วนของราคาก็อินบ็อกซ์มาสอบถามข้อมูลได้นะครับหรือว่าโทรก็ได้ครับผมที่เบอร์ 0997629909 นะครับนี่นะครับคนงานก็ขยันขันแข็งครับแล้วก็มีเด็กดื้อคนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เวลาก็ช่วงกี่โมงเนี่ยประมาณเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ 50,000 ต้นก็ทั้งหมด10 กระสอบครับผมขนส่งเป็นทางรถยนต์นะครับส่วนถ้าเป็น10,000 ต้นอย่างนี้ก็ส่งทางนิ่มเอ็กเพรสนะครับขนส่งเอกชนระยะเวลาในการส่งก็ประมาณ 2-3 วันโดยประมาณนะครับถ้า1,000 ต้นก็ส่งเป็นเคอรี่นะครับหลักๆเลยนะครับถ้าอยู่โซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลก็วันเดียวครับถึงแต่ถ้าเป็นโซนอื่นก็ 2-3 วันครับผมไม่เกินนั้นท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าอินบ็อกซ์มาสอบถามข้อมูลได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลาครับผมที่อยู่นะครับโอเคครับขอตัวไปกรอกหญ้าให้เสร็จก่อนครับผมสวัสดีครับก็กรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผม 50,000 ต้นก็อยู่โน่นครับผมกระสอบหนึ่งนั่นกระสอบหนึ่งน้องเขากำลังกรอกอยู่ครับผมแล้วก็นี่เริ่มมัดปากแล้วครับก็พรุ่งนี้อีก 30,000 ต้นนะครับส่งทางเป็นนิ่มเอ็กเพรสครับ 30,000 ต้นส่งได้ทั่วไทยนะครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะส่งไม่ถึงนะครับเพราะว่าส่งถึงหน้าบ้านครับผมเพราะว่าแหล่งหญ้าแฝกจริงๆอยู่ศรีสะเกษครับผมเป็นหลักใครที่โทรมาถามแล้วบอกว่าจะหาแถวบ้านก็บอกเลยครับหายากครับผมถ้าแถวบ้านของตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นโทรมาแล้วบอกว่าอยู่โซนศรีสะเกษนี้ก็ซื้อเลยครับผมมีขายทุกวันครับผมกระสอบสุดท้ายครับกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยพนักท่านครับพนักท่านสนนี่แหละครับผม1 กระสอบใหญ่หนักประมาณกี่กิโลฮะ37-40 กิโลกรัมนะครับใน1 มัดก็มี50 ต้นถ้าใครจะเอารถมารับก็1 รถบรรทุกแบบไม่มีคอกก็ได้เป็น100,000 ต้นครับผมแต่ถ้ามีคอกก็ได้ได้ 50,000 ครับผมนี่แหละครับตั้งเรียงรายอยู่โอเคครับให้เขาแพ็คให้มันเสร็จครับผมกำลังจะออกไปส่งแล้วตอนนี้นี่นะครับผม 50,000 ต้นก็ขนใส่บนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครจะมารับเองก็นี่แหละครับ 50,000 ต้นก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นคอกสูงก็เป็น100,000 ต้นนะครับผมนี้เราจะไปส่งที่ด่านช่องสงามนะครับเขาจะไปปลูกที่ปอยเปตครับผมนี่แหละครับผม
ก็ขอตัวไปส่งย่าก่อนครับผม สวัสดีครับ